เรื่องที่สองครับก็อย่างที่บอกนะว่าเรื่องของหุ้นตลาดหุ้นบ้านเรานะก็จริงๆแล้วตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้แหละนะครับก่อนหน้านี้สัก5-6 เดือนละหลังจากที่นะครับผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะก็ใช้นโยบายปล่อยให้ตลาดหุ้นเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับก็ปรากฏว่ามันก็ถามว่าดีไหมอันนี้คงตอบไม่ได้ต้องไปถามนักลงทุนที่ว่านะครับก็คือดร.นิเวศเหมวชิรวรากรอาจารย์นิเวศเป็นนักทุนรายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์นะออกมาโพสต์ระบายความในใจในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงความเป็นมาเป็นไปของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในขณะนี้บอกว่านักลงทุนจำนวนมากรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังเหตุผลนะครับในภาพใหญ่เนี่ยอาจารย์นิเวศบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ดัชนีตลาดหุ้นตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่1,416ตกลงมาจนเหลือ1,306จุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับลดลงประมาณ 7.8%ซึ่งเป็นดัชนีหรือว่าเป็นตลาดหุ้นที่ตกลงมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่งหลังจากนะครับปีที่แล้วเนี่ยดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็แย่ที่สุดในโลกแบบเดียวกันมาแล้วนะแล้วก็ที่แย่ลงอีกก็คือหุ้นไทยนั้นเนี่ยตกต่ำลงทั้งที่ตลาดหุ้นในต่างประเทศหลักๆเนี่ยต่างก็ปรับตัวขึ้นอย่างทั่วหน้านะครับเพราะว่าได้อานิสงส์จากเศรษฐกิจโลกที่ปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่นแต่เศรษฐกิจไทยถดถอยลงอย่างมากดูภาพนะครับตะกี้นี่ขึ้นมาทีแล้วเห็นไหมครับว่าเมื่อวันที่30เดือนสิงหาคมปี2566ณเวลานั้นรู้แล้วว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลนะโอ้โหคนไทยดีด้านะก็เพื่อไทยนะครับเซ็ตมันพุ่งขึ้นไป 1,579.43 จุดนะ 1,579.43 จุดซึ่งถือว่าเป็นจุดสูงสุดนะครับในช่วงนั้นเลยทีเดียวนะแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็คือ 1,579.43 จุดเนี่ยก็คือมีความหวังนะแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาความหวังที่มีอยู่มันหมดสิ้นไปมันกลายเป็นความสิ้นหวังนะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโลสุดๆแล้วเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็คือเนี่ยเห็นไหม17มิถุนายนนะครับปีนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,295.14 จุดนะแล้วก็ปรากฏว่ามันไม่แค่ 1,295 นะครับปิดตลาดเช้าอย่างที่บอกแล้วว่ามันอยู่ที่ 1,291 จุดแล้วมันลดลงไปเยอะมากนะครับอาจารย์นิเวศบอกว่าที่แย่ลงไปอีกก็คือหุ้นไทยเนี่ยตกต่ำลงทั้งที่ตลาดหุ้นหลักนะในต่างประเทศเนี่ยต่างปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างทั่วหน้านะครับอย่างที่บอกไงว่าอานิสงส์จากเศรษฐกิจโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นโดดเด่นแต่ว่าเศรษฐกิจไทยถดถอยลงมากมองจากเหตุผลระยะสั้นๆแบบเทคนิคก็คือหุ้นไทยตกเพราะนักลงทุนต่างชาติขายสุทธินะครับค่อนข้างมากแล้วก็เป็นการขายต่อเนื่องเนี่ยต้นปีจนถึงวันนี้เนี่ยเกือบ100,000,000,000 บาทแล้วในเวลาไม่ถึง6 เดือนนะครับดูกราฟเลยนะซึ่งเป็นการขายสุทธิที่สูงมากเมื่อเทียบกับในอดีตคือช่วง10 ปีที่ผ่านมา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติขายเฉลี่ยเนี่ยปีละ100,000นะครับปีละ100,000นะแต่ปรากฏว่าณเวลานี้เนี่ยปีนี้เนี่ยยังไม่ถึงปีเลยนะครับยังไม่ถึง6 เดือนด้วยซ้ำไปนักทุนขายแล้ว 97,581.20 ล้านนะครับอันนี้ก็คือตัวเลขจากตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยและเห็นไหมครับที่ผมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมสีแดงไว้เนี่ยนักทุนต่างประเทศนะครับต่างชาติเนี่ยขายนะครับมนสุกก็ขายสุทธินะครับต้นเดือนตั้งแต่1 มิถุนาถึง14 มิถุนาก็ขายสุทธิแล้วตั้งแต่1 มกราต้นปีที่ผ่านมาจนถึงวันศุกร์ก็ยังขายสุทธิอยู่นะครับการขายสุทธิโดยตัวมันเองเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้แปลว่าหุ้นต้องลงเสมอไปตัวอย่างเช่นหุ้นในเอเชียส่วนใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับต่างก็ถูกขายสุทธิเช่นเดียวกันแต่ตลาดหุ้นเขาก็ไม่ลดลงนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยนี่อาจารย์นิเวศว่านะครับว่าที่จริงตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงนี้ก็ถูกขายสุทธิจากต่างชาติหนักมากแต่ดัชนีหุ้นเวียดนามเนี่ยนะครับ VN เวียดนามเนี่ยยังปรับตัวขึ้นถึงประมาณ 13% นับจากต้นปีหรือหั่งเส็งดัชนีหั่งเส็งของฮ่องกงเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นประมาณ 6%ทั้งที่มีปัญหาแต่หั่งเส็งเนี่ยตกหนักลงมาถึงประมาณ 10% ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาทีนี้ดร.นิเวศบอกว่าปัญหาหุ้นไทยในเวลานี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาชั่วคราวซะละแต่เป็นปัญหาถาวรที่เกิดจากโครงสร้างที่แก้ไขยากไอ้โครงสร้างเหล่านี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อเศรษฐกิจไทยและตลาดหุ้นอย่างมากแต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปอย่างช้าๆประเทศไทยไม่ได้ตระหนักไม่มีการปรับโครงสร้างตามการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ควรจะเป็นถามว่านี่สมองไหมอันนี้ความสามารถของรัฐบาลแต่ละชุดที่ผ่านมาหรือเปล่าคำตอบคือใช่วันหนึ่งจะแก้แต่รัฐธรรมนูญวันหนึ่งจะจัดการแต่พรรคฝ่ายตรงข้าม
วันหนึ่งคิดว่าจะทำยังไงให้ตัวเองได้เข้าถึงอำนาจได้ง่ายที่สุดวันหนึ่งคิดแต่ว่าตัวเองจะเข้าไปใกล้ศูนย์กลางของอำนาจได้ยังไงแม้ว่าจะไม่เป็นรัฐมนตรีรัฐมนโทแต่ขอเป็นรัฐมนตรีเอกไปเป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็พิมพ์นามบัตรไปแจกคนโน้นคนนี้คนนั้นมีโครงการอะไรบอกมาจ้องแต่จะทุจริตคอร์รัปชันนะครับไม่สนใจเศรษฐกิจเลยนะอันนี้ผมพูดเองนะครับผลก็คือประเทศไทยเนี่ยตกอยู่ในภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยให้เศรษฐกิจเติบโตได้ต่อไปอันนี้ส่งผลให้ตลาดหุ้นเติบโตไปได้ยากซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ไปในระยะยาวและไม่สามารถกลับสู่ภาวะเดิมได้อีกต่อไปนะโครงสร้างแรกที่ส่งผลอย่างรุนแรงและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆก็คือประชากรแก่ตัวลงอย่างรวดเร็วขณะที่จำนวนคนเกิดน้อยลงอย่างรวดเร็วนะครับยิ่งกว่าผลก็คือจำนวนคนทำงานเพื่อสร้างผลผลิตหรือ GDP ลดลงและจะลดลงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกับประสิทธิภาพที่ลดลงเพราะคนทำงานที่แก่ตัวลงและมีความรู้ทางเทคโนโลยีไม่เพียงพอดูสิครับเนี่ยประมาณการเศรษฐกิจที่ผมเอามาจากสภาพัฒน์นะเบ็ดเสร็จแล้วนะครับที่บอกว่าทานนายกต้องการ GDP 5% เนี่ยถามว่ามันจะมีได้ไหมมันเป็นไปบ่ได้เลยนะบอกว่าสภาพัฒน์บอกว่าทั้งปี2567เนี่ยตัว F ในวงเล็บเนี่ยก็คือ forecast หรือการคาดการณ์เนี่ยนะครับ2.0 ถึง 3.0 ค่ากลางน่าอยู่ที่ประมาณ 2.5 เท่านั้นเองสำหรับการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะครับอันนี้โครงสร้างแรกโครงสร้างที่2ที่อาจารย์นิเวศน์ว่าก็คือเรื่องของระบบการปกครองประเทศที่จะเป็นเครื่องจักรสำคัญในการนำและก็ปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์และแนวทางในการบริหารโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศให้สอดคล้องกับยุคสมัยโดยในความเห็นของอาจารย์นิเวศน์ก็คือว่าไอ้โครงสร้างที่เป็นอยู่เนี่ยนะน่าจะค่อนข้างล้าสมัยแล้วก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับอย่างเพียงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบของประเทศไทยไม่สามารถตอบสนองต่อเจตจำนงเสรีของประชาชนได้อย่างแท้จริงเพียงพอรัฐบาลก็ไม่สามารถมีเสถียรภาพเพียงพอที่จะปฏิบัติตามเจตจำนงนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยเปลี่ยนยากมากนะครับโครงสร้างที่3ก็คือโครงสร้างของบริษัทซึ่งเป็นผู้เล่นหลักในเศรษฐกิจเนี่ยที่ประกอบไปด้วยอุตสาหกรรมยุคเก่าหรือยุคปัจจุบันมันกำลังอิ่มตัวบริษัทใหญ่ๆในตลาดทรัพย์ก็ไม่มีการสร้างธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับที่จะสามารถสร้าง S curve หรือการเติบโตใหม่ๆบางบริษัทอาจจะกำลังพยายามทำ S curve อยู่แต่ก็ไม่สำเร็จในขณะที่คู่แข่งก็คือประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนที่เคยเป็นรองประเทศไทยในอุตสาหกรรมรุ่นเก่าเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาวิ่งนำหน้าประเทศไทยไปหลายขุมแล้วครับด้วยอุตสาหกรรมใหม่ๆอันนี้พูดมาโดยตลอดไปดูเวียดนามนะดูมาเลเซียนะTikTokไปลงในมาเลเซียเป็นแสนล้านประเทศไทยล่ะครับจะยังไงนะสรุปก็คือโครงสร้างที่เป็นเสาหลักในการเติบโตทางเศรษฐกิจและตลาดหุ้นของประเทศไทยเริ่มเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็วนะครับเสื่อมมาเนี่ยถอยมาเนี่ยประมาณ10 ถึง 15 ปีมาแล้วแต่เราไม่ทำอะไรเลยนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการเสื่อมลงนั้นเนี่ยมันยังไม่หยุดและอาจจะแย่ลงเรื่อยๆโดยเฉพาะในด้านของประชากรทัศนคติของคนไทยที่เปลี่ยนไปมากในแง่ไม่อยากมีลูกซึ่งอาจส่งผลต่อการลดของแรงขับดันที่จะสร้างอนาคตและจบลงด้วยการที่ขาดความฝันและความหวังที่จะสร้างตัวหรือสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองนั่นคือการจบลงของการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริงนะครับอย่างไรก็ตามแม้ว่ามุมมองทางเศรษฐกิจระยะยาวจะไม่ดีเลยแต่ราคาหุ้นไทยก็ยังไม่ถูกพอแบบในตลาดหุ้นจีนนะคือไม่ดีด้วยแล้วแพงอีกนะครับดังนั้นเนี่ยเหตุผลในการซื้อหุ้นไทยจึงน่าจะมีน้อยมากโดยเฉพาะในสายตานักลงทุนต่างชาติที่มีโอกาสเลือกและนั่นก็คือเหตุผลที่พวกเขาขายหุ้นไทยมาโดยตลอดและก็จะยังคงขายต่อไปนะครับสังเกตดูสินักลงทุนทุกวันนี้คนที่มีความรู้ความสามารถเขาไปตลาดหุ้นต่างประเทศกันหมดแล้วครับผ่านกองทุนบ้างลงทุนเองบ้างอะไรต่อมีอะไรบ้างสำคัญที่สุดก็คือว่านะครับกรรมการและผู้จัดการตลาดคนใหม่ที่ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยมีการประกาศแต่งตั้งคือคุณอัศเดชคงศิรินะครับแทนดร.ภากร ปีตะธวัชชัยที่กำลังจะหมดวาระลงเนี่ยนะครับประเด็นที่ตามมาคือคุณอัศเดชเนี่ยเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ด้านการทำงานจนที่ยอมรับทั่วไปแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตจากนักลงทุนรายย่อยที่เสียหายจากหุ้นสตาร์กนะครับแม้ว่าตามประวัติจะบอกคุณอัศเดชเป็นพนักงานของบริษัทดีลอยทูธนะครับดีลอยทูธโทมัสุชัยยศที่ปรึกษาจำกัดนะครับแต่คุณอัศเดชเนี่ยก็เป็นผู้ถือหุ้นในดีลอยทูธโทมัสชัยยศโฮลดิ้งนะครับโดยดีลอยทูธโทมัสชัยยศโฮลดิ้งเนี่ยมีหุ้นอยู่ในดีลอยทูธโทมัสชัยยศจำกัดแล้วก็ดีลอยทูธโทมัสชัยยศเนี่ยถือหุ้นอยู่ในดีลอยทูธโทมัสชัยยศสอบบัญชีนะครับก็คือถือหุ้นเป็นทอดๆกันมาจึงมีการตั้งข้อสังเกตว่าคุณอัศเดชเนี่ยไปเกี่ยวข้องดีลอยอะไรอย่างไรแบบไหนบังเอิญเมื่อเช้าเนี่ยนะครับมีการยกหูคุยฝ่ายสื่อสารของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ก็ปรากฏว่าผู้ที่ให้ข้อมูลก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอัสเดชเนี่ยถือหุ้นในดีลอยอยู่จริงเพียงแต่การถือหุ้นแบบเนี้ยรู้รายการนี้เนี่ยนะครับการถือหุ้นในดีลอยของคุณอัสเดชเนี่ยมันไม่ใช่การลงทุนหรือถือครองหุ้นส่วนตัวนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยออโตไลท์นะครับไดเรคเตอร์ของเฟิร์มหรือว่าบริษัทในกลุ่ม Big 4เนี่ยก็คือ4บริษัทผู้ตรวจสอบที่ใหญ่สุดของโลกเนี่ยนะครับ4ราย4บริษัทเนี่ยจะได้รับโอนหุ้นในฐานะพาร์ทเนอร์หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับออโตไลท์ไดเรคเตอร์เนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าไอ้หุ้นจำนวนนี้มันจะถูกโอนให้กับพาร์ทเนอร์คนอื่นหลังจากที่ออโตไลท์ไดเรคเตอร์เนี่ยลาออกไปอันนี้ก็เป็นไปตามโปรโตคอลของบริษัทนะครับนอกจากนี้เนี่ยคุณอัสเดชที่แม้จะเข้าไปเริ่มงานในดีลอยทูโทมัสสุชัยยศที่ปรึกษาในปี2565เนี่ยแต่ก็เป็นเวลาที่ดีลอยเนี่ยถอนตัวจากการเป็นบริษัทผู้ตรวจสอบให้กับสตาร์กเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเคลียร์คุณอัสเดชไม่มีประเด็นแต่เนื่องจากผู้ถือหุ้นรายย่อยของ Stark เนี่ยเขาไม่ได้ฟ้องเฉพาะ PricewaterhouseCoopers แต่ว่าฟ้องดีลอยด้วยนะครับแล้วบังเอิญคุณอัสเดชเนี่ยนะครับกลายเป็นไปมีชื่อถือหุ้นอยู่ในเครือดีลอยก็ถูกตั้งข้อสังเกตออกมาสรุปคือเรื่องนี้ไม่มีอะไรใครสงสัยก็ตั้งคำถามถามได้แต่ครับผู้ที่มีหน้าที่ชี้แจงนะครับอย่างเช่นเนี่ยฝ่ายสื่อสารของตลาดเนี่ยนะครับเขาก็ชี้แจงกันไปส่วนหุ้นไทยจะไปในทิศทางไหนหลังจากนี้ก็จะต้องรอดูฝีมือของหุ้นอัสเดชละครับอันนี้เป็นข่าวที่2ส่วนข่าวสุดท้ายข่าวที่3นะครับเรื่องที่สภาพยุโรปนะครับมีการประกาศเก็บภาษี EV จีน 38.10%เมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันพุธที่12ที่ผ่านมาปรากฏว่าวันพฤหัสบดีที่13นะครับมีการรายงานจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กโดยอ้างรายงานของ Global Time นะครับบอกว่าอุตสาหกรรมของจีนมีการยื่นร้องอย่างเป็นทางการต่อทางการจีนให้สอบสวนนะครับการต่อต้านการทุ่มตลาดการนำเข้าเนื้อหมูจากสหภาพยุโรปประมาณว่านะครับในแต่ละปีเนี่ยปี2566เนี่ยจีนนำเข้าเนื้อหมูรวมทั้งเครื่องในหมูเนี่ยคิดเป็นมูลค่าถึง 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณสัก 219,000 ล้านบาทในจำนวนนี้เนี่ยนะครับก็คือ 1,550,000 ตันมากกว่าครึ่งนึงเนี่ยส่งไปยังสหภาพยุโรปนะคนจีนก็บอกโหส่งมาแล้วยังราคาถูกกว่าอีกนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนนะครับแล้วก็จะฟ้อง WTO สำคัญที่สุดก็คือว่าจีนบอกว่าจะนำมาตรการ anti dumping ออกมาใช้หมายความว่าไงครับหมายความว่านะครับสินค้าเนื้อหมูนะครับที่นำเข้าจากสหภาพยุโรปเนี่ยจะต้องถูกตั้งกำแพงภาษีเช่นเดียวกันกับรถไฟฟ้าหรือว่า EV ที่ผลิตจากจีนที่สหภาพยุโรปมีการตั้งกำแพงภาษีแล้วนะครับช้างสารชนกันเราเป็นหญ้าแพรกณเวลานี้เราจะต้องหาโอกาสนะครับเชิญชวนให้ EV จีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเยอะๆนะครับเพราะว่าภาษี EU กับไทยเรื่องรถ EV เนี่ยแค่ 10% เท่านั้นนะครับแล้วถ้ามี FTA ขึ้นไปอีกเนี่ยเราจะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเผลอๆเหลือ0เหลือ1เหลือ 2% ด้วยซ้ำไปเชิญชวนจีนมาลงทุนเยอะๆนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของเนื้อหมูถ้าบอกว่านะครับ EU ผลิตเนื้อหมูได้ในราคาที่ถูกนะจริงถูกกว่าประเทศไทยผมว่านำเข้ามาเถอะครับอย่าเลี้ยงเลยประเทศไทยแต่เขาไม่ต้องเลี้ยงอะไรที่สู้เขาไม่ได้นำเข้าเถอะครับนะครับหรือว่านักการเมืองต้องคิดนะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับคะแนนนิยมที่มาจากประชาชนกับเงินทุนที่จะมาจากกลุ่มธุรกิจเนี่ยนะครับพรรคการเมืองจะเลือกอะไรนะครับอันนี้ต้องเลือกนะอะไรสำคัญกว่ากันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการเมืองแบบไทยๆนะครับมันต้องได้อย่างเสียอย่างนะแต่อย่างที่บอกการเมืองแบบไทยๆจะเอาทั้ง2อย่างมันเป็นไม่ได้ไหมครับพี่ต้นครับพี่ถาครับน้องมวยครับครับนักการเมืองไทยเอาทุกอย่างครับอะไรที่ได้ประโยชน์เอาทุกอย่างฮะ